ตู้ Consumer Unit แบบปลั๊กออนกับแบบดินเร็วแบบไหนจะเหมาะกับคุณในคลิปนี้ไม่ควรพลาดครับสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Musicon DIY นะครับมีคำถามจากคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าตู้ Consumer Unit หรือที่บางคนเรียกกันว่าตู้ไฟทั้งแบบปลั๊กออนแล้วก็แบบดินเร็วแบบไหนน่าใช้หรือเหมาะกับคุณผู้ชมมากกว่ากันซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมได้ใช้ทั้ง2แบบนะครับทั้งที่บ้านแล้วก็ที่คอนโดผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเป็นข้อๆเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับว่าอันไหนจะเหมาะกับคุณผู้ชมมากที่สุดแต่ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบกันนะครับเรามาดูรูปแบบการติดตั้งของแต่ละแบบกันก่อนโดยเริ่มจากแบบปลั๊กออนส่วนประกอบหลักของตู้คอน sumer แบบปลั๊กออนนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็คือแผงยึดเบรกเกอร์ตัวที่2นะครับก็คือกราวบาร์ในส่วนของแผงยึดเบรกเกอร์นะครับจะมีส่วนประกอบที่ยึดติดมากับแผงยึดเบรกเกอร์เลยก็คือนิวตันบาร์กับอีกตัวที่อยู่ด้านในนะครับก็คือบัตบาร์ตัวเบรกเกอร์ที่นำมาติดตั้งบนตู้คอน sumer แบบปลั๊กออนนะครับจะมีโครงสร้างภายนอกดังตัวอย่างนี้ครับโดยด้านหลังส่วนบนนะครับจะเป็นหน้าสัมผัสส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นขาล็อกโดยขาล็อกนะครับจะยึดติดกับแผงยึดเบรกเกอร์ทำให้เบรกเกอร์ไม่หลุดออกส่วนหน้าสัมผัสนะครับก็จะเชื่อมต่อกับบัตบาร์ด้านในซึ่งวิธีใส่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับต่อไปเป็นแบบดินเร็วส่วนประกอบหลักของตู้คอน sumer แบบดินเร็วนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็คือรางปีกนกหรือรางรีเลย์หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือราง TS35 ตัวที่2นะครับก็คือกราวบาร์ตัวที่3ก็คือนิวตันบาร์ส่วนอีกตัวนะครับจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเอาไว้เชื่อมกับเบรกเกอร์ลูกย่อยแทนสายไฟเรียกว่าบัตบาร์ตัวเบรกเกอร์ที่นำมาติดตั้งบนตู้คอน sumer แบบดินเร็วนะครับจะมีโครงสร้างภายนอกดังรูปตัวอย่างนี้ด้านหลังของตัวเบรกเกอร์นะครับจะมีจุดยึดรางซึ่งจุดยึดรางนี้นะครับจะเอาไว้เกี่ยวกับรางดินซึ่งวิธีใส่นะครับจะใส่แบบนี้ครับจากที่คุณผู้ชมได้เห็นส่วนประกอบของตู้คอน sumer ทั้งแบบปลั๊กออนแล้วก็แบบดินเร็วไปแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูเป็นข้อๆนะครับโดยเริ่มจากข้อ1นะครับเวลาที่ใช้ในการติดตั้งแบบปลั๊กออนและแบบดินเร็วนะครับผมจะจำลองการติดตั้งนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนเสร็จโดยใช้เมนเบรกเกอร์1ตัวแล้วก็ลูกย่อย4ตัวและดูนะครับว่าแบบไหนจะเสร็จก่อนกันถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มครับ
แบบปลั๊กออนเสร็จแล้วครับแบบดินเร็วก็เสร็จเช่นกันครับจากตัวอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะครับว่าแบบปลั๊กออนนะครับเสร็จเร็วกว่าถึงแม้ตัวดินเร็วจะมีบัตรบาร์มาช่วยในการต่อสายไฟนะครับแต่ยังไงเสียนะครับก็ยังใช้เวลาในการติดตั้งมากกว่าแบบปลั๊กออนอยู่ดีข้อ2นะครับความยืดหยุ่นในการติดตั้งเริ่มจากเมนเบรกเกอร์นะครับเมนเบรกเกอร์ของแบบปลั๊กออนนะครับจะถูกกำหนดให้ติดตั้งที่ตำแหน่งซ้ายมือเสมอไม่สามารถติดทางด้านขวามือได้นะครับเมนเบรกเกอร์ของแบบดินเร็วนะครับติดตั้งทางซ้ายมือก็ได้ติดตั้งทางขวามือก็ได้เช่นกันต่อไปเรื่องการต่อสายไฟนะครับแบบปลั๊กออนนะครับสายไฟที่จะต่อไปยังวงจรต่างๆนะครับจะถูกกำหนดให้ต่อเฉพาะที่ด้านล่างของเบรกเกอร์เท่านั้นไม่สามารถต่อด้านบนได้แบบดินเร็วนะครับสายไฟที่ต่อไปยังวงจรต่างๆนะครับสามารถต่อด้านบนก็ได้หรือจะต่อด้านล่างก็ได้นะครับเพียงแค่ย้ายบัตรบาร์ไปไว้ด้านบนแล้วก็ต่อสายที่ด้านล่างในการต่อสายบนล่างนะครับแนะนำให้ดูให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าเบรกเกอร์บางตัวนะครับจะต้องต่อสายจากด้านบนเท่านั้นข้อ3นะครับการบำรุงรักษาและก็การเปลี่ยนทดแทนในการใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับตัวเบรกเกอร์ลูกย่อยก็อาจจะชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนทดแทนตัวที่เสียซึ่งขั้นตอนการเปลี่ยนของใครจะง่ายกว่ากันนะครับระหว่างแบบปลั๊กออนนะครับกับแบบดินเร็วเรามาดูกันครับสมมุติว่าเบรกเกอร์ลูกย่อยตัวที่2เสียนะครับเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนของแบบปลั๊กออนกันก่อนตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็คือตัวนี้ครับก่อนเปลี่ยนก็ให้สับเมนเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้ไขควงนะครับขันน็อตเพื่อเอาสายไฟออกจากนั้นก็เอาตัวเบรกเกอร์ที่เสียออกครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับใส่เข้าที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เอาสายไฟนะครับต่อเข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นแล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเรามาดูแบบดินเร็วกันบ้างนะครับตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้ครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็ให้สับเมนเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาไขควงนะครับขันน็อตบนหัวเบรกเกอร์เพื่อเอาสายไฟออกจากนั้นก็เอาไขควงนะครับขันน็อตด้านล่างทุกตัวของเบรกเกอร์นะครับที่ยึดบัตรบาร์อยู่แล้วก็เอาบัตรบาร์ออกจากนั้นก็เอาเบรกเกอร์ตัวที่เสียครับออกขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาเบรกเกอร์ตัวใหม่นะครับใส่ที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เอาบัตรบาร์แล้วก็สายไฟนะครับใส่กลับเข้าไปจากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับขันน็อตด้านล่างของเบรกเกอร์ทุกตัวที่ต่อกับบัตรบาร์แล้วก็ขันน็อตด้านบนของเบรกเกอร์ตัวที่เปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจากการเปรียบเทียบวิธีการเปลี่ยนทดแทนนะครับเราจะเห็นได้ว่าแบบปลั๊กออนนะครับทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าข้อ4ครับการเพิ่มอุปกรณ์เสริมแบบปลั๊กออนนะครับอุปกรณ์เสริมอย่างแรกก็จะมี
เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เบรกเกอร์กันดูด RCBO แบบ1โพล Surge Protection Device นะครับหรือ SPD แบบ1โพลทีนี้มาดูของดินเร็วกันบ้างนะครับเริ่มจากเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO แบบปรับค่าลิเกตได้ Smart Main Breaker กันดูด RCBO Surge Protection Device นะครับหรือ SPD เบรกเกอร์กันดูด RCBO แบบ1โพลเบรกเกอร์กันดูด RCCB Phase Protection นะครับหรือตัวกันไฟตกไฟกระชาก Timer Breaker Multifunction Digital Meter แล้วก็อีกมากมายก่ายกองครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับตัวดินเร็วจะมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากกว่าแบบปลั๊กออนซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนมีความรู้เรื่องไฟฟ้าบ้างนะครับแล้วก็ชื่นชอบการใส่อุปกรณ์เสริมเหล่านี้นะครับเพื่อประโยชน์ในการใช้งานตู้ Consumer Unit นะครับแบบดินเร็วก็จะตอบโจทย์ได้มากกว่าแบบปลั๊กออนครับข้อ 5 ความหลากหลายของยี่ห้อแบบปลั๊กออนนะครับในท้องตลาดจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ5ยี่ห้อซึ่ง5ยี่ห้อนี้นะครับก็ถือว่าเชื่อถือได้ทั้ง5ยี่ห้อเลยส่วนแบบดินเร็วนะครับในท้องตลาดจะมีให้เลือกมากกว่า10ยี่ห้อจะมียี่ห้อที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็ยี่ห้อที่ไม่เคยได้ยินชื่อก็มีซึ่งเวลาซื้อนะครับแนะนำว่าให้ดูให้ดีก่อนอย่าเพิ่งเอาราคาเป็นที่ตั้งข้อ 6 ราคาในเรื่องของราคานะครับถ้าเทียบจำนวนช่องที่เท่ากันแบบปลั๊กออนนะครับจะราคาแพงกว่าแบบดินเร็วจากการเปรียบเทียบที่ผมได้ทำให้ดูไปแล้วนะครับก็น่าจะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมนะครับได้ตัดสินใจว่าจะเลือกตู้ Consumer แบบใดสุดท้ายนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Mysicon DIY กันนะครับ